ทุกคนนะวันนี้เราก็คือมายเนาะปกติทุกคนก็คงจะได้ยินเสียงเมกอะไรเงี้ยมาสอนนู่นนี่นั่นเนาะเห็นแบบว่าหน้าจอคล้ายๆกันใช้ Mac เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ใช่เมกเนาะเราคือมายก็มีน้องบางคนทักไลน์มาเนาะแล้วก็บอกว่าพี่เมกคะอะไรอย่างงี้เราก็แบบว่าไม่ใช่เมกอ่ะก็เดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าสอนวิธีการที่เราจะอัพตัวเว็บที่เราเขียนเนี่ย ขึ้น AWS แบบง่ายๆ ก็หลายๆ คนคงอาจจะแบบเคย deploy เว็บขึ้นเขาเรียกว่าอะไร ขึ้นตัวที่มันมีโดเมนอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าก็คงจะมีหลายคนที่ยังไม่เคย ถ้าใครที่ทำเป็นแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องดูคลิปนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าก็จะมาสอนคนที่แบบว่ายังทำไม่เป็นอ่ะ ก็คือในการสอนในวันนี้เนี่ยจะใช้ตัว AWS เป็นหลักนะคะก็บางคนอาจจะแบบเคยได้ยินหรือว่าอาจจะไม่เคยได้ยินตัว AWS ใช่ปะจริงๆแล้ว AWS เนี่ยมันก็คืออะไรล่ะมันก็คือโฮสต์ที่แบบว่าเอาไว้โฮสต์ที่แบบว่าเราสามารถที่จะเลือกเซอร์วิสอะไรเงี้ยไปใช้ได้ แล้วก็ถ้าใครแบบว่าอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว AWS เนี่ยสามารถไปเรียนได้ในวิชา OS 2อือฮึแต่ว่าหลายๆคนก็เรียน OS 1คือไม่ใช่หลายๆคนดิทุกคนต้องเรียน OS 1เนาะเพราะว่ามันเป็นวิชาบังคับโอเคจะขอเริ่มจากวิธีการจะสอนอะไรก่อนดีสอนสอนผิดก่อนดีกว่าเนาะโอเคก็อ่ะ เริ่มแรกคือเวลาที่แบบว่าเราจะสามารถอัพเว็บให้ได้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือการที่เราจะเอาโค้ดไปไว้ในกิจนี่แหละอ่ะถ้าพูดถึงกิจหลายๆคนก็อาจจะแบบว่ามันก็คงอาจจะแบบรู้หรือว่าอาจจะไม่รู้ใช่ป่ะว่ามันคืออะไรจริงๆกิจเนี่ยมันก็มีแบบว่ากิจฮับกิจแลบอะไรเงี้ยมันคือเหมือนตัวที่เราสามารถแบบว่า เก็บโค้ดของเราเนี่ยขึ้นมาไว้บนนี้ได้มันคือแบบว่าเวอร์ชันคอนโทรลอะไรเงี้ยแหละก็ถ้าคนที่รู้จักแล้วก็คงจะรู้แหละว่ามันคืออะไรแต่ถ้าคนที่ยังไม่รู้จักก็รู้ไว้แค่ในตอนนี้รู้ไว้แค่มันคือตัวที่สามารถอัพโค้ดเราขึ้นไปได้ง่ายๆก็แล้วกันก็จริงๆมันมี GitHub ด้วยแต่ว่าส่วนพี่ใช้ GitLab อ่ะก็จะแบบขอใช้ GitLab แล้วกัน ก็ถ้าใครยังไม่มี GitLab อ่ะก็ถ้าเข้ามาในเว็บ GitLab อันเนี้ยก็แบบว่ามาสมัครอะไรเงี้ยธรรมดาเลยนะคะแล้วมันก็จะพาเข้ามาสู่หน้าโปรเจกต์ของเรานะคะก็คือเริ่มแรกเลยเราก็คลิกที่ New Project ก่อนแล้วสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาสมมติว่าแบบว่าอ่าเราตั้งชื่อโปรเจกต์สักอันหนึ่งอะไรเงี้ย โอเคตั้งชื่ออย่างนี้ก็ได้แล้วเราก็เลือกไอ้ตรงนี้ได้ว่าเฮ้ยเราจะทำเป็น Public หรือว่า Private ถ้า Public ก็คือคนที่แบบว่าเข้ามาในลิงก์ที่เป็นกิจของเราอ่ะก็จะเห็นโปรเจกต์นี้ได้นะคะแต่ว่าถ้าเราตั้งเป็น private อะไรเงี้ยก็จะแบบไม่มีใครมาเห็นได้ก็เดี๋ยวโค้ดที่พี่จะเอามาลงเนาะมันเป็นงานของพี่เพราะฉะนั้นพี่จะขอเลือกให้มันเป็น private ก็แล้วกันเออ ก็คือพอสมมุติว่าเราเลือกไปแล้วอ่ะเรา create project ปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เราอะฮะเพื่อที่แบบว่าอะไรดีล่ะก็สมมุติว่าเรามีโฟลเดอร์ในตัวนี้เนาะอ่าอันนี้ในใน OS เนี่ยน่าจะได้เรียนกันมาแล้วเนาะ iOS เนี่ยมันก็คือเหมือนเลือกว่าใน directory ของเรามันมีอะไรอยู่บ้าง สมมุติว่าพี่อยากอัพโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าอ่า book โอเคพี่เข้าไปในโฟลเดอร์ book ในโฟลเดอร์ book มีไฟล์ PDF อะไรอยู่สักอย่างอยู่2 อันอะไรเงี้ยเออแล้วแบบว่าอยากอัพอันเนี้ยเข้าไปในกิจจะทำยังไงอะไรอย่างงี้เนาะอืมเราก็เริ่มจากอันนี้เลยคำสั่งแรกกิจอืม มันก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ย empty git repository ก็คือหมายความว่าเฮ้ยมันไม่มี git
อะไรมันไม่มีชื่อกิจอะไรอยู่ในโฟลเดอร์นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงเราก็ใช้คำสั่งนี้ git remote add นะคะ git remote add แล้วเราสมมติว่าเราจะตั้งชื่อ repository ว่า book อะไรอย่างเงี้ยเราก็ตั้งไปปะแล้วเราก็เข้าลิงก์นี้ เข้าลิงก์ปุ๊บแล้วก็ enter พอ enter เนี่ยมันจะไม่มีอะไรบอกมาอยู่แล้วก็ถ้าหลายๆคนที่เคยเรียน OS ก็จะรู้เนาะว่ามันแบบว่ามันไม่ได้มีอะไรบอกก็ไม่เป็นไรโอเคคราวนี้เราจะทำอะไรอีกเราก็ใช้คำสั่งเดิมจากคำสั่งเดิมตอนเนี้ยมันไม่ได้ empty แล้วก็คือมันมีชื่อกิจอยู่ที่เราแอดไปเมื่อกี้แล้วก็ไม่ได้รีรอแล้วก็สั่งคำสั่งต่อไปเลย git add all ก็หมายความว่า add ทุกโฟลเดอร์ที่อยู่ในเนี้ยปึ๊บก็สั่งไปแล้วถ้าเกิดโฟลเดอร์เรามันใหญ่อะไรเงี้ยเราอาจจะต้องรอแป๊บนึงกว่าที่มันจะขึ้นมานะคะเสร็จแล้วเราก็สั่ง git commit ขีด m ก็คือ message เราอาจจะบอกว่าbegin อะไรอย่างงี้ก็ได้ถ้าสมมติว่าเราสร้างกิจที่มันเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบเขียน message ไว้ว่าเราแก้อะไรไปในโฟลเดอร์นี้หรือแก้โค้ดอะไรเนี่ยเราก็สามารถเขียนได้ถ้าสมมติว่าเราแบบใช้กิจที่มันแบบว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเหมือนออกไปทำงานจริงๆอะไรเงี้ยเวลาเขาอัพเขาก็จะส่งเมสเซจมาบอกว่าเขาแก้อะไรไปในนี้อะไรเงี้ยก่อนที่จะอัพขึ้นไปใหม่นะคะแล้วก็อันนี้มันก็เหมือนเป็นคำสั่งที่บอกว่ามัน create ไอตัวโฟลเดอร์พวกนี้เข้าไปแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็สั่ง git put แล้วก็ตัวชื่อ repository ที่เราตั้งก็คือพี่ตั้งมา book เนาะก็ put book อะไรเนี่ยเป็น master ก็คือจริงๆมันถ้า put master เนี่ยมันก็จะ put เข้าไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นงานแบบในสาย SE มันก็จะตรงเนี้ยมันก็จะมีหลายอันซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ master ได้แต่อันนี้พี่ก็จะไม่ขอพูดถึงเนาะก็ถ้าใครอยากรู้อะไรเงี้ยก็แบบอาจจะไปเรียนในวิชา SE อะไรเงี้ยของอาจารย์ทรงศักดิ์อะไรเงี้ยเขาก็มีสอนเหมือนกันปึ๊บโอเคมันก็จะให้ใส่พาสเวิร์ดก็เป็นพาสเวิร์ดของคอมเราไม่รู้ว่า Windows มันจะให้ใส่หรือเปล่าแต่ว่า Mac มันให้ใส่ก็รอแป๊บหนึ่งรอให้มันอัพมันก็ขึ้นอยู่กับว่าไฟล์ของเรามันจะใหญ่แค่ไหนด้วยอันนี้นะคะไฟล์มันก็ไม่น่าจะมีอะไรใหญ่มากเนาะทำไมมันถึงโอเคมันเสร็จยังโอเคเสร็จแล้วก็พอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละเราก็จะไม่สนใจมันแล้วก็ลองรีอีกครั้งหนึ่งปึ๊บคราวนี้มันเข้ามาหน้านี้แล้วมันก็จะมีโฟลเดอร์ที่เราอัพก็คืออัพข้อมูลที่อยู่ในโฟลเดอร์นั้นเนี่ยเข้ามาในนี้อะไรเงี้ยก็มันก็จะเก็บไว้ในกิจซึ่งถามว่าเราเก็บข้อมูลเอาไว้ในกิจทำไมก็คือเพราะว่ามันจะได้ง่ายเวลาที่เราแบบเอาไปเข้าแบบพวกตัวเครื่องเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยเหมือนอย่างใน OS 1มันก็จะมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อว่าฟินอะไรใช่ป่ะแต่ว่าถ้าอย่างในฟินเนี่ยเราก็น่าจะไม่ได้ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาคงไม่ได้เซตให้เราไปรูทก็ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถก๊อปลิงก์แบบว่าไปโคนไปพุทไปพูไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะโอเคก็อันนี้เป็นวิธีการอัพโค้ดขึ้นกิจซึ่งก็ไม่น่าจะมีอะไรยากใช่ไหมตรงนี้ก็ตรงนี้จริงๆถ้าสมมติเราทำโปรเจกต์ที่แบบมีหลายคนเนี่ยเราก็แอดเมมเบอร์เข้าไปได้ด้วยก็ได้อย่างเช่นแบบสมมุติว่าเรามีอีเมลของเพื่อนที่ใช้กิจเหมือนกันเนี่ยเราก็แอดไปได้อย่างสมมุติว่าคนที่เราแอดบ่อยๆยกตัวอย่างแล้วกันอย่างเนี้ยรัตแนนก็คืออาจารย์นุ่นอะไรเงี้ยคือพอดีว่าเป็นเด็กในที่ปรึกษาอาจารย์นุ่นเนาะเราเวลาเราทำงานอะไรเราก็จะชอบแอดให้อาจารย์มาดูโค้ดได้อะไรเงี้ยก็เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ permission เขาเป็นอะไรถ้าอย่างเป็นเกรดอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้ามาดูได้เฉยแต่ว่าจะทำอะไรไม่ได้
หรือว่าถ้าตั้งให้เป็นแบบว่าmaintenance maintainer ออกเสียงให้มันถูกหน่อย maintainer เนี่ยก็หมายความว่าเขาจะสามารถที่จะทั้งพุททั้งพูทั้งทำอะไรกับตัวโปรเจกต์นี้ก็ได้อะไรเงี้ยถ้าตั้งว่าเป็น developer ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรประมาณนั้นสรุปว่ามันสามารถแอดใครสักคนหนึ่งแอดหลายคนก็ได้อย่างเช่นแบบว่าอยากแอดวิสรุตใช้ ID อะไรวะช่างมันสมมติว่าอยากแอดใครอีกสักคนหนึ่งก็สามารถทำได้เหมือนกันแล้วประมาณนั้นก็ประมาณนี้แหละแล้วก็กดแอดอะไรไปเดี๋ยวลองทำให้ดูดีกว่าลองแอดอาจารย์นุ่นไปรัตแนนโอเคสมมุติว่าเรากด invite เนาะโอเคเขาก็จะเข้ามาเป็นเมมเบอร์ในนี้ของเราแล้วคราวนี้เราจะลองลบไปก่อนโอเคก็มีแค่นี้แหละเวลาที่เราอัพอะไรขึ้นกิจก็จริงๆแล้วพี่มีโฟลเดอร์ที่เขียนไว้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้แค่สร้างให้ดูเฉยๆเพราะฉะนั้นจะขอลบตัวโปรเจกต์นี้ไปนะคะก็สมมติว่าตอนนี้เรามีโปรเจกต์ในกิจแล้วคราวนี้เราจะเอามาขึ้น AWS ได้ยังไงโอเคก็เริ่มแรกเลยเนาะทุกคนก็คงยังไม่มีไอตัว Account AWS เพราะฉะนั้นเราก็จะสมัครกันก่อนคือในตัว AWS เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเป็นแบบว่า student อะเดี๋ยวขอทำให้ไอจอนี่มันเข้ากับตัววิดีโอก่อนโอเคถ้าสมมติว่าเราเป็น student ใช่ปะเขาจะให้เครดิตเราฟรีเนี่ย100 เหรียญก็คือจริงๆแล้ว AWS เนี่ยถามว่าอย่างที่เราบอกนะว่ามันคือเซอร์วิสที่แบบว่ามีคนสามารถเข้าไปใช้บริการได้โดยที่เราแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องดูแลเองอะไรเงี้ยก็ถ้าอย่างในวิชาคลาวเนี่ยเขาก็จะบอกว่า AWS มันก็เหมือนเซิร์ฟเวอร์หลายๆตัวที่เราแบบอยากใช้เซิร์ฟเวอร์นี้อะไรเงี้ยแล้วเราแบบว่าไม่มีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองแล้วเราแบบอยากได้เซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยเราก็สามารถมาใช้บริการ AWS ได้ก็คือเขาก็จะให้พื้นที่เราในการใช้ตัวเซิร์ฟเวอร์แต่ว่าเราก็ต้องเสียตังค์อะไรเงี้ยอย่างตัว Netflix เนี่ยที่หลายๆคนแบบว่าอาจจะมี account กับเพื่อนหรือว่าอาจจะดูทุกวันเหมือนเราอย่างเงี้ยเราก็ดู Netflix ทุกวันเขาก็ใช้บริการของ AWS เหมือนกันแต่ AWS เนี่ยก็เขาจะให้อะไรเขาจะให้เครดิตเราฟรี100 เหรียญถ้าหากเราเป็น student อย่างเงี้ยอย่างของเราเนี่ยเราก็ได้เครดิตฟรีมา200 เหรียญแล้วเพราะว่าเราแบบว่าเป็นปอตรีปอโทอะไรเงี้ยนะคะก็แล้วก็เขาก็จะมีบอกด้วยในบิลเขาจะมีบอกว่าเฮ้ยเราใช้อะไรไปเท่าไหร่เราเสียกี่เหรียญนู่นนี่นั่นถ้าสมมติว่าเรามีเครดิตอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ในนี้อย่างของเราใช้ไปแล้ว31.87 เหรียญเราเหลือเงินที่ใช้ได้อีกประมาณ68 เหรียญอะไรแบบนี้ก็หลายคนก็เฮ้ยจะพูดทำไมเนี่ยอะไรเงี้ยทำยังไงถึงจะได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะก็ง่ายๆเลยขั้นแรกเลยเราก็ต้องมีเมลที่เป็นแอดโดมซึ่งทุกคนมีอยู่แล้วถ้าเป็นนักศึกษาในธรรมศาสตร์เนาะแต่ว่าถ้าไม่ใช่นักศึกษาธรรมศาสตร์ก็อาจจะได้เหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเรารู้แค่ว่านักศึกษาธรรมศาสตร์ได้เราก็อยากรู้ว่าอีเมลแอดโดมของเราเนี่ยชื่ออะไรเนาะคือแบบเข้าใจอยู่ว่าบางคนก็คงจะมีเมลที่แบบว่าไม่ใช่แอดโดมกันอยู่แล้วแบบใครจะมาใช้อีเมลแอดโดมตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยเนาะเราก็เขียนไปว่าอีเมล tu อะไรอย่างงี้ก็ได้มันจะพาเราเข้ามาในหน้านี้ก็ขอโทษทีอินเทอร์เน็ตมีปัญหาโอเคก็อันนี้เนาะอีเมล tu ของเราก็เราสามารถใส่รหัสนักศึกษาได้นะอย่างใส่ให้ดูก็ได้อย่างเราอันนี้เป็นรหัสปอโทของเราเนาะ6190จะพูดทำไมเนี่ยแล้วเราก็แบบว่ามีพาสเวิร์ด
ก็พอเข้ามาเนี่ยมันก็จะเข้ามาสู่ไอตัวอีเมลแอดโดมที่เป็นอีเมลแอดโดมของเราเห็นเมลเลย ก็เนี่ยแหละ ก็คืออ่าตรงนี้ก็จะเป็นชื่ออีเมลของเรา แต่ว่าชื่อเมลของน้องก็คงจะไม่ใช่ชื่อเมลนี้เนาะอย่างอันนี้ก็เป็นชื่อเราอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไร ก็น้องก็ก๊อปไอตัวอีเมลเนี่ยเอาไว้ก๊อปเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าต้องทำอะไรอ่ะก็คือในอีเมลนั้นเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นอีเมลของมหาลัยอ่ะที่เราจะเอาไปขอเครดิตได้ละจากนั้นเราก็เข้าไปที่ AWS Education AWS Education เนี่ยมันจะไม่ใช่หน้าเดียวกับ AWS Console ที่เราเข้าเมื่อกี้ละพอเราเข้ามาที่ AWS Educate ใช่ปะก็ให้เราเข้าไปที่ AWS Educate เสร็จแล้วมันจะเข้ามาอันเนี้ยมันจะเข้ามาหน้าคอนโซลเหมือนที่เราโชว์ให้ดูตอนแรกแต่ว่าให้เรากดจอย AWS Educate พอกดจอยปุ๊บมันก็จะมีเข้ามาแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยให้เราเลือก student เพราะว่าเราเป็น student เนาะพอเราเลือก student เสร็จเราก็ใส่พวกชื่อสคูลก็ธรรมศาสตร์อะไรอย่างนี้เข้าไปคันที่ก็อันนี้ต้องทำให้ดูขนาดนี้ไหมเนี่ยไทยแลนด์อะไรเงี้ยแล้วชื่อของเราก็ใส่ไปนู่นนี่นั่นสมมุติว่าเราใส่มั่วกันแล้วก็อีเมลสมมุติว่าเราใส่ไม่เอาเดี๋ยวใส่ตัวอันนี้คือเป็นเมลที่ไม่ได้มีอยู่หรอกนะแต่ว่าเราใส่มั่วแล้วก็บอกว่าเราจบปีเท่าไหร่สมมุติว่าจบปี2020เดี๋ยวเราใส่ดีๆเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวมันจะหาว่าเราเป็นไวรัสเราก็ใส่เบิร์ธเดย์ไปนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็บอกว่าไม่ใช่โรเบิร์ตคอร์ดเวย์ next มันบอกว่ามันอาจจะไม่เชื่อว่าเราชื่อนี้เนาะงั้นเราใส่ว่าอะไรดีตั้งชื่อว่าอะไรดีวะชื่อว่ากานิเย่แล้วกันไลท์คอมพีสเพื่ออะไรเนี่ยทำไมอันนี้ถึงผิดวะธรรมศาสตร์ University เนี่ยนะไม่รู้จักหรอโอเคพอเขามันบอกว่าเมลนี้แบบว่าเคยสมัครไปแล้วอะเฮ้ยมันไม่มีเมลนี้อยู่จริงทำไงดีโอเคเนี่ยพอสมัครแล้วใช่ปะแล้วเราก็ยังไงดีอะมันก็จะให้เรายอมรับอันนี้อะแบบถ้าใครอยากจะอ่านก็ได้นะเผื่อว่าแบบว่าเฮ้ยเอาข้อมูลเราไปนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นบริษัทใหญ่อย่างพวก AWS อย่าง Apple อะไรอย่างนี้เนาะเขาก็จะสนใจเรื่องความ privacy ของเราเนาะแบบว่าไม่ใช่โปรแกรมรัฐบาลอะถ้าเป็นแบบว่าโปรแกรมรัฐบาลก็แบบจะเอาข้อมูลของเราไปเปิดเผยอะไรเงี้ยก็อย่าไปเชื่อถือมากอย่าไปใส่ใจกับเงินแค่1,000-2,000กับข้อมูลของเราเนาะข้อมูลมันอาจจะแบบมีมูลค่ามากกว่าโอเคจะพูดถึงรัฐบาลทำไมโอเคก็กดอากีนะถ้าใครไม่อากีมันก็จะสมัครไม่ได้แหละแล้วก็ submit พอกด submit เนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่า thank ก็คือขอบคุณต้องแปลไหมเขาบอกว่าเขาได้แบบว่า receive your application now นู่นนี่นั่นแล้วถ้าสมมติว่าเมลเรามัน valid เนาะก็คือประมาณว่าเมล valid แปลว่าอะไรเมล valid ก็คือเมลเรามันถูกอะเขาก็จะส่งตัวอีเมลเข้ามาที่ที่เมลมหาลัยของเราอะแหละเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูแล้วกันว่าถ้าเราได้อีเมลเรามันแบบว่าถูกแบบว่า accept แล้วมันจะเป็นยังไงก็เยอะจริง
โอเคก็ถ้าอีเมลเรามัน accept แล้วโอเคมันก็จะมาบอกเราว่าเฮ้ย congratulation เราแบบว่าตรวจสอบแล้วว่าคุณเป็น student จริงๆนู่นนี่นั่นแล้วมันก็จะมีมาที่ตรงนี้ก็จะให้เราแบบว่าเข้ามาแบบว่า easy access คลิก here พอคลิก here เนี่ยเราก็ใส่เมลเราอะแหละสมมติว่าเราใส่เมลเราเอาทำไมไม่ถูกก็พอเราใส่อีเมลเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็พาสเวิร์ดซึ่งจริงๆถ้าใครยังไม่มีไอตัว education เนี่ยเขาก็จะให้เซตไอตัวพาสเวิร์ดแหละจะมีลิงก์มาบอกว่าจะตั้งพาสเวิร์ดว่าอะไรดีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะให้เราเปลี่ยนพาสเวิร์ดเนี่ยพอเราเข้ามาในนี้ได้ปุ๊บเราก็จะได้ account ที่มันเป็น AWS Educate แล้วพอเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการขอเครดิตให้เราเข้ามาที่เนี่ย AWS account อืมเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เขาก็จะมีให้เลือกว่าเราอ่ะจะอยากได้ไอ้ตัว account ของเราเองไหมหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยแต่คือในเมลเนี่ยมันเลือกไปแล้วไงมันก็เลยไม่มีขึ้นมาเหมือนเราก็เลือกว่าเฮ้ยเราต้องการอยากได้ account ของเราเองอะไรเงี้ยเออพอเราเลือกที่ตัวอยากได้ account ของเราเองแล้วเนี่ยมันจะให้ตัว AWS ตัวโค้ดเนี่ยมาพร้อมกับเงิน100 เหรียญอะไรเงี้ยก็คือเราได้ไปแล้วไงในปีวันที่27ปี2019อะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละมันจะมีให้เลือกมีให้เลือกประมาณว่าเฮ้ยแบบเป็นเขาเรียกว่า private account มั้งน่าจะเป็นคำอะไรประมาณนี้แหละถ้าเกิดว่าใครแบบว่าไม่รู้จะเข้ายังไงจริงๆแคปหน้าจอถามเราผ่านทางไลน์อะไรอย่างงี้ก็ได้เดี๋ยวเราจะตอบให้แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเข้าไปแล้วมันก็เลยไม่มีหน้านั้นก็คือพอได้โค้ดอันนี้มาแล้วให้กด copy เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ account AWS ก็คือ account AWS เนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เข้าไว้อยู่แล้วเนาะมันก็จะไม่เข้ามาในหน้าโฮมแบบนี้เดี๋ยวเราลอง sign out ให้ดูแล้วกันแต่ว่าโอ้โหเน็ตช้ามากก็แนะนำว่าจะใช้เน็ตทูคือแบบว่ามันช้ามากเห็นปะคือแบบว่าต้องมารอเนี่ยก็ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ล็อกอินเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เสร็จแล้วให้เรา sign in อะไรเงี้ยคือเรา sign in ไว้แล้วเนาะมันก็จะเข้าไปที่หน้าโฮมเลยแต่ว่าถ้าใครยังไม่ sign in เนี่ยมันก็จะมี username password ให้กรอกแล้วแหละเออเออไอตัว AWS Educate เนี่ยจริงๆแล้วคือเหมือนไอตัววิธีการขอเครดิตเนี่ยเวลาที่เราบอกว่าอยากได้ private account เนี่ยมันจะมีเหมือนมันจะถามโค้ดไอตัว AWS ของเราว่าคืออะไรแล้วก็การสมัครโอเคมันเข้ามาที่หน้านี้การสมัครเนี่ยให้เราใช้เมลเดียวกับที่เป็นเมล Educate แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนคนละ account กันอะไรอย่างเงี้ยแหละก็คือเราก็ใส่อีเมลที่มันเป็นอีเมลตรงกันนะกับของ Educate อือฮึอย่าไปใช้อีเมลอื่นนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้โค้ดโอเคเสร็จแล้วก็ใส่พาสเวิร์ดอะไรอย่างนี้เข้าไปใช่ปะพอใส่พาสเวิร์ดอะไรอย่างนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีเหมือนให้เราดูที่โค้ดของเราให้เรากดอันนี้แล้วก็กด my account อืมจะมีใครแฮ็กของเราไหมเนี่ยถ้าเกิดเรากดอันนี้ไม่ให้ดูเลยอ่าคือ AWS account นี้เราใช้อยู่เนาะเราก็แบบว่าช่วงนี้แบบว่าแฮกเกอร์ระบาดด้วยเดี๋ยวแบบว่ามีคนข้างนอกมาเห็นคลิปเวลาที่เปิดพับบิบแล้ว
มันจะไม่ดี เดี๋ยวเราเข้าอีกเมลหนึ่งที่เราไม่ได้ใช้แล้วดีกว่าเป็นเมลตอนปตรีอันนั้นเครดิตเราหมดไปแล้วโอเคก็อ่าในเมลนี้ ก็คือไม่ใช่ในเมลนี้ก็คือเราเข้าไปใน Account เนี่ยเข้าไปใน My Account เนี่ยมันจะโชว์ ID ของเราเนี่ยมันก็โชว์ว่า ID ของเราเป็นอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยเราก็ก๊อป ID เนี่ยที่มันเป็น Account ของเราเนี่ยไปที่ตัว AWS Educate เหมือนมันจะให้ใส่นั่นแหละพอเราใส่ ID ไปปุ๊บมันจะให้โค้ดอันนี้มาพอให้โค้ดมาเสร็จปุ๊บก็ให้เราไปที่เครดิตอืมเสร็จแล้วก็เหมือนกรอกโค้ดที่เราได้มาอย่างสมมติเรากรอกโค้ดใช่ป่ะแล้วก็ใส่ไอตัวนี้แล้วก็กดปุ๊บถ้าเกิดแบบโค้ดเรามัน valid อ่ะมันจะได้ตัวเครดิตมาแล้วมันก็จะมีตารางบอกว่าเรามีเงินเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่นู่นนี่นั่นแหละก็ประมาณนี้พอเราได้เครดิตมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเครดิตอันนี้เราสามารถโชว์ได้นะเพราะว่าบัตรมันหมดอายุไปแล้วโอเคก็ประมาณนี้ ก็จริงๆแล้วเหมือนตัว AWS เนี่ยน่าจะให้ใส่ตัวบัตรวีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ดเข้าไปด้วยแต่ว่ามันจะไม่หักเงินเราถ้าเราแบบว่าไม่ได้ใช้เกิน100เครดิตหรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรที่มันแบบว่าต้องเสียเงินแต่ว่าก็ระวังเอาไว้ด้วยแล้วกันจริงๆมันไม่ได้หักเงินพร่ำเพรื่อหรืออะไรอะแต่ว่าบางทีด้วยความที่เราแบบไม่เคยใช้มาก่อนอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้อย่างตอนแรกๆที่เราใช้ AWS เนี่ยเราเคยโดนหักเงินประมาณ 500มั้งเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้ทำอะไรทั้งอย่างเราต้องส่งเมลไปหาซัพพอร์ตอะไรเงี้ยเพื่อบอกเขาว่าเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจนู่นนี่นั่นอะแล้วเขาก็ยอมคืนเงินให้ในที่สุดแล้วก็ให้เครดิตเรามาแต่ว่าทางที่ดีก็คืออย่าโดนหักเงินอะคือจะดีที่สุดก็คือเหมือนถ้าสมมติเราใส่บัตรไปแล้วเนี่ยเราน่าจะโดนหักเงินไปประมาณ1 เหรียญอะก็คือประมาณ25 บาท30 บาทแล้วประมาณเนี่ยแล้วแต่เรทเงินของวันนั้นเนาะ แต่ว่าเขาจะคืนให้เราเพราะว่าเขาแค่หักเงินเพื่ออยากรู้ว่าไอ้การ์ดที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมัน valid หรือเปล่าแล้วถ้าเราไม่ได้ใช้เกินตัวโควต้าของเราเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เกิน100 เหรียญเนี่ยมันก็ไม่มีทางหักเงินเราถ้าเครดิตเรามันไม่หมดไปมันจะไม่หักเงินเราหรอกอืมอืมโอเคเสร็จแล้วก็ถ้าใครต้องการจะใช้ AWS ตามคลิปนี้จริงๆเนี่ย เราอยากให้ดูคลิปอย่างละเอียดด้วยเนาะในเรื่องของการสต็อปกับสตาร์ตตัวคาวเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดน้องแบบว่าไม่สต็อปเอาไว้เนี่ยมันก็จะเสียตังค์อะก็คือช่วงแรกๆมันก็เสียไปในเครดิต100 เหรียญแหละจริงๆกว่าจะหมด100 เหรียญเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาหลายเดือนอยู่เพราะว่าเราก็คงจะไม่ได้ไปใช้เซอร์วิสอะไรเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วอะในเว็บหนึ่งมันก็ไม่ได้มี ทรัพยากรอะไรเยอะแยะก็คือโอเคถ้าเราได้เครดิตมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีไอตัวนี้ขึ้นมาเนาะแล้วเขาจะบอกว่ามันเป็นเครดิตชื่ออะไรแล้วก็มีวัน expire วันหมดอายุก็คือจะหมดอายุภายในวันที่31วันที่31 เดือนก็คือสิ้นปีนี้ถ้าของเราแต่ถ้าเป็นของน้องเวลาที่ได้ใหม่ๆมันน่าจะมีอายุประมาณ2 ปีหรือปีนึงเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วอืม แล้วก็อันนี้ของน้องก็คงจะเป็น0 เหรียญอะเพราะว่าตอนแรกก็ยังไม่ได้ใช้อันนี้ก็จะเป็น100แต่ว่าเราใช้ไปแล้วอะไรเงี้ยอืมก็ประมาณนี้โอเคก็ไม่มีอะไรก็จริงๆถ้าใครอยากใส่วีซ่าขอแนะนำว่าใส่บัตรที่ไม่ค่อยมีเงินอะอย่างธนาคารกรุงไทยที่เป็นแบบบัตรนักศึกษาก็ได้อย่างเราก็ไม่ค่อยใช้แต่บางคนอาจจะใช้เนาะ ก็ขอแนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อความปลอดภัยก็อย่าใช้บัตรอะไรก็แล้วแต่ที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะที่มันแบบว่ามีเงินเยอะๆอะหรือว่าอ่าเราไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นสติวเดนจะมีโอกาสที่ไม่ต้องใส่เครดิตการ์ดหรือเปล่าอาจจะมีก็ได้นะเพราะว่าเหมือนจำได้ว่าอาจารย์เคยพูดว่าเป็นอย่างนั้นอะแต่ว่าเราไม่รู้แล้วว่าตอนนี้มันอะไรยังไงอะ
สรุปว่าถ้าสมมุติว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องเครดิตการ์ดในการใส่บิลของ AWS เนี่ยก็ทักมาถามในไลน์ได้ ก็อย่างคะแนนการบ้านเราบอกว่าให้ถามในอีเมลเท่านั้นใช่ไหมเพราะว่าจริงๆมีคนถามการบ้านเรามาเยอะมากแล้วไลน์มันเด้งตลอดอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกแบบบางครั้งเราก็ต้องการเขาเรียกว่าอะไรต้องการเวลาพักผ่อนหรือว่าเวลาส่วนตัวก็เลยแบบว่าให้ถามในอีเมลแทนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดมีคำถามอื่นๆนอกเหนือจากคะแนนการบ้านหรืออะไรเงี้ยที่มันจะไม่มีคำถามอะไรจุกจิกเนี่ยก็ทักไลน์เรามาได้แหละก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกโอเค คราวนี้เราก็มีตัว Account AWS แล้วก็มีตัว Git แล้วนะเออก็ถ้าสมมติใครยังไม่มีเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูแรกๆอะที่เราบอกว่ามันต้องทำยังไงอะก็ในนาทีที่5 6 7 8 9 10อะไรประมาณนี้แหละจำไม่ได้ละก็ในวิดีโอนี้เราจะไม่มีการตัดอะไรทั้งนั้นนะเรารีบโอเคก็พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าอย่างของคนที่เข้ามาแรกๆเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวrecently visit service หรอกเพราะว่าคงจะไม่มีใครเข้ามาในนี้เนาะให้เราพิมพ์คาว่า EC2 EC2 เนี่ยคืออะไรมันก็คือชื่อเต็มๆของมันคืออะไรนะอืมถ้าใครอยากรู้แล้วก็สามารถเสิร์ช Google ได้ EC2 AWS คือมีภาษาไทยด้วยดีช่างมันยาวเหลือเกินเอาเป็นว่ามันคือ VM แล้วกันมันคือ VM ตัวหนึ่งที่แบบว่าเราสามารถสร้างเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเราขึ้นมาได้ถ้าอย่างเราเรียนใน OS ใช่ป่ะอย่างเซิร์ฟเวอร์ที่เราได้ใช้แน่ๆเนี่ยก็คืออ่าตัว fin.tu.ac.th อะไรนั่นใช่ป่ะแต่ว่าคราวนี้เราจะไม่ใช้ฟินแล้วเพราะว่าเราใช้อะไรในฟินไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นรูทเนาะเขาให้เราเป็นแค่เกรดอะไรเงี้ยเราก็เลยจะมาสร้างเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองดีกว่าอืมก็ถ้าเราเข้ามาเนาะมันก็จะมีหน้าตาอะไรแบบนี้ของทุกคนเนี่ยมันน่าจะเป็นศูนย์หมดแหละเพราะว่าเราไม่เคยใช้อะไรเลยในนี้เนาะเออขั้นแรกเนี่ยเราเข้ามาที่ instance พอเรากด run instance เนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่เคยใช้เนี่ยหรือว่าไม่ได้เปิดคาวอะไรไว้เนี่ยก็คือไอ้ตรงเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเลยใช่ก็ให้เรากด run instance พอกดที่ run instance เนี่ยอันเนี้ยมันก็คือตัว AWS Machine Image อ่า Image เนี่ยไม่ใช่รูปภาพนะหลายคนก็เฮ้ยแบบว่าเราจะทำ Photoshop รูปภาพหรืออะไรไม่ใช่นะก็คือจะอธิบายคำว่า Image ยังไงดีวะมันก็คือเหมือนตัวยี่ห้อเครื่องของ VM มาสักอย่างหนึ่ง VM ก็คือ Virtual Machine ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ไปเรียนใน OS 2ไปเรียนใน Cloud Computing อะไรเงี้ยนะเราจะรู้จักกับพวกนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆสรุปว่าเข้ามาเนี่ยให้เราเลือกไอตัวอ่า Amazon Linux AMI ก็คือถามว่ามันคืออะไรมันคือเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Linux อันนึงเนี่ยแหละไม่มีอะไรมากก็ให้กด select อืม จริงๆแล้วขออธิบายก่อนแล้วกันก่อนจะพูดต่อไปก็ถ้าสมมติว่าใครแบบว่ารู้สึกว่าเครื่องที่ซื้อมาไม่ได้เป็นเครื่อง Mac อะไรเงี้ยแล้วมันช้าไปเหมือนว่าเครื่องนี้ไม่ใช่เครื่อง Mac สมมติว่าเครื่องเราช้าแล้วเราแบบว่าไม่อยากซื้อเครื่องใหม่หรือว่าอาจจะแบบว่าอยากเอาเงินไปแบบว่าเลี้ยงแฟนหรือว่าไปเก็บตังค์ซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างนี้ดีกว่าแบบรอช่วงโควิดหมดไปแล้วก็แบบว่าจะบินทันทีอะไรเงี้ย ก็ไม่อยากเอาเงินไปซื้อคอมเนาะก็สามารถมาใช้ AWS ได้แต่ว่าแล้วเราก็เสียค่าให้ AWS แทนก็คือมันก็จะมีเครื่องของมันอะก็ขอแนะนำว่าให้เราเลือกตัวนี้เนาะตัว low to modify อะไรเงี้ยดีกว่าอย่าเพิ่งไปใช้ตัวอื่นเลยก็คือเราไม่ได้ใช้อะไรแรงเนาะเราไม่ได้ run deep learning หรืออะไรเนาะก็ใช้แค่นี้แล้วก็กด next config ไอ้ตรงนี้นะทุกคนก็เฮ้ยอะไรไอพีนู่นนี่นั่นเซตติ้งยากแน่เลยอะไรเงี้ยเราก็แนะนำว่าไม่ต้องไปสนใจมันเลยกด next ต่อไปก็คือถ้าใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็แนะนำให้ไปเรียนใน OS 2แต่ว่าเราจะสอนแบบสปีดแบบเร็วๆอ่ะคือแบบว่า
เอาเป็นว่าถ้าจบคลิปนี้ก็คือรู้ว่ามันทำขึ้นเว็บยังไง แต่ว่าไม่รู้ว่าทำได้ยังไงหรือเพราะอะไรอะไรเงี้ยอันนั้นก็คงต้องแบบว่าไปเรียนในวิชาอื่นโอเคก็ในนี้เขาบอกว่าไซส์8จิกก็ประมาณว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยสามารถแบบว่ามีเก็บสตอเรจหรือว่าเก็บข้อมูลได้ประมาณ8จิกประมาณเนี้ยเออหรือเปล่านะช่างมันก็แอดแท็กก็ไม่ต้องแอดอะไรหรอกจริงๆแล้วเสร็จแล้ว security group อันนี้ก็ขอให้เพิ่มนิดนึงเนาะ TCP 22หมายความว่าเราสามารถที่จะทำการ SSH เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เราได้เหมือนอย่างที่เราเคย SSH เข้าไปในตัววิชา OS 1อ่ะแหละที่เราเข้าไปในฟินนั่นแหละในนี้ก็เหมือนกันก็คือใช้พอร์ต200ในการเข้ามาแต่ว่าขอให้เรา add root root เข้าไปนิดนึงก็คือตรงท้ายให้เลือกตัว HTTP เพราะว่าของเรามันเป็นเว็บเนาะมันก็เลยจำเป็นต้องมี HTTP แล้วก็มันก็จะเป็นพอร์ต80ด้วยอัตโนมัติอยู่แล้วก็คือถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้ยทำไม HTTP ต้องเป็นพอร์ต80แล้วทำไมต้องเป็นพอร์ต22อะไรเงี้ยก็สามารถไปเรียนได้ในวิชา Network ก็วิชา Network ก็เป็นวิชาบังคับอะทุกคนก็ต้องเรียนนั่นแหละโอเคเสร็จแล้วก็มาที่รีวิวแล้วมันก็จะบอกว่าเครื่องเราเป็นเครื่องอะไรเป็น instance EBS only เป็น low to modify นู่นนี่นั่นปุ๊บแล้วก็มีพอร์ตอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะบอกมาแล้วเราก็กดรันแล้วมันก็จะให้สร้างคีย์ในตอนแรกเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะไม่มีคีย์แล้วจริงๆแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะเอาคีย์อื่นๆมาได้ถ้าใครอยากรู้ว่าคีย์คืออะไรอันนี้ก็ต้องไปเรียนวิชา security ตอนปี 3ต่อไปอีกโอเคเราตั้งชื่อคีย์ว่าอะไรก็ได้อย่างเช่นเว็บที่เราจะเอามาลงเป็นเกมอะไรเงี้ยเราก็ตั้งชื่อว่าเกมอะไรเงี้ยแล้วก็ให้กดดาวน์โหลดคีย์แพร์ไปโอเคถ้าดาวน์โหลดเนี่ยมันจะมีขึ้นแบบนี้เนาะก็คือว่าเราดาวน์โหลดแล้วถ้าอย่างของ Windows มันก็อาจจะขึ้นตรงนี้หรือตรงนี้อะไรอย่างงี้เนาะแล้วแต่ว่าเป็นอะไรไม่จริงๆมันเป็นของ Google Chrome มันเป็นเว็บเบราว์เซอร์เนาะเออก็มันอาจจะขึ้นแถวๆนี้แหละก็สรุปว่าโหลดไปแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากเสร็จแล้วก็กด Run Instance แล้วก็รอจะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่บ้านโอเคมันก็จะขึ้น pending ก็คือว่าจริงๆถ้าเกิดเน็ตใครเร็วหรือว่าใช้เน็ตมหาลัยเนี่ยมันจะไม่ขึ้น pending ให้เห็นเลยนะมันจะ running ทันทีแต่ว่าเนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยมันช้ามากเพราะว่าเราใช้ทูบนะโอเคก็ช่างมันเถอะโอเคก็เนื่องจากว่าเรามีตั้ง3 เครื่องเนาะเผื่อว่าใครงงเดี๋ยวเราจะตั้งชื่อมันไว้ก่อนตั้งชื่อไว้ว่า db filter อะไรอย่างเงี้ยแล้วกันทุกคนจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นเครื่องนี้ได้ง่ายมันขึ้น running แล้วก็คือประมาณว่าไอ้เครื่องเนี่ยมัน running อยู่แสดงว่าเราจะใช้อะไรมันก็ได้ตอนนี้สเตตมันคือ running ประมาณนี้แหละส่วนอื่นๆถ้าใครอยากรู้นู่นนี่นั่นเราอธิบายเลยดีกว่า ability zone มันหมายความว่าไอ้เครื่องที่เราเอามาใช้อยู่เนี่ยมันอยู่ที่โซน US East 1C จริงๆแล้วถ้าในนี้เนี่ยมันจะมีโซนที่ต่างกันเห็นปะก็คือถ้าอย่างเราจะไปทำโปรเจกต์เกี่ยวกับคลาวด์หรือว่าไปทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบเออลืมชื่อไปแล้วเหมือนเขาเรียกว่าอะไร transfer data ระหว่างเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยการ transfer ที่เซิร์ฟเวอร์ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวทุกคนงงช่างมันเถอะสรุปว่ามันอยู่คนละทวีปกันเอาง่ายๆเครื่องแต่ว่าเครื่องที่เราใช้อยู่ที่ US East 1C อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะไม่สนใจมันเสร็จแล้วเราอยาก access เข้าไปในเครื่องนี้เราจะต้องทำไงดีก็ทำอย่างนี้ เหมือนพูดคนเดียวการสอนออนไลน์นี่เป็นอะไรที่แบบว่าต้องเป็นคนบ้าชนิดหนึ่งหรือเปล่าอุ้ยเหมือนไปว่าอาจารย์ไม่ก็ไม่บ้าหรอกก็แค่สามารถเข้าใจแล้วกันโอเคเราอยากย้ายคีย์ไปไว้ที่อื่นแล้วแมวเอาไว้ตรงนี้แหละก็โอเคขั้นแรกเลยให้เราเข้ามาที่ Terminal ถ้าอย่างของ Windows เนาะมันก็จะเป็นอะไรนะ CMD หรืออะไรนะส่วน Windows ที่เป็น CMD เนี่ยเราแนะนำว่าให้ใช้ตัว
เขาเรียกว่าอะไรอะ power shell จะดีกว่า เพราะว่า power shell เนี่ยเราสามารถสั่ง cd ls หรืออะไรมันง่ายๆอะเหมือน Windows บางคอมอะไรมันสั่งไม่ได้ปะไม่รู้เหมือนกันอะไม่ได้ใช้ Windows นานแล้วไงพอดีก็แบบใช้ Mac อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็โอเคช่างมันเถอะส่วน Linux ก็น่าจะสั่งได้ตามปกติแหละโอเคเราจะ access เข้าไปในเครื่องที่เราสร้างเนาะเราก็ก่อนอื่นเราจะต้องมา chmod กันก่อน chmod 400ก็ chmod 400คืออะไรก็คือการเปลี่ยน permission ของเครื่องของตัวไฟล์อ่ะก็เดี๋ยวเอาไงดีเดี๋ยวเราจะ ls ให้ดูแล้วกันมันต้องสั่งว่าอะไรนะ ls-l ป่ะใช่ก็อันนี้คือ permission เนาะอันข้างหน้าเป็นอะไรนะเป็นอันกลางอ่ะเป็น group อันหลังอ่ะเป็น author ใช่ป่ะแล้วอันนี้คือไม่ใช่อันนี้คือชนิดของไฟล์อันนี้คือเราอันกลางคือกรุ๊ปแล้วก็อันหลังคือ author อ่าจำได้ไหมเนี่ยใน OS จริงๆแล้ว OS เนี่ยเราเคยเป็น TA วิชา OS เนาะแล้วก็เป็นได้ครึ่งเทอมแล้วให้คนอื่นมาเป็นเพราะว่าแบบว่ายุ่งอะไรอย่างนี้หรอก็จริงๆแล้วเทอมนี้เราก็ยังอยากเป็น TAOS อยู่แต่ว่าเขาไม่ได้โควต้าแต่ว่าเราเคยตรวจควิซด้วยนะตรวจควิซของ OS แต่อาจารย์น่าจะไม่ได้ประกาศคะแนนมั้งเพราะว่าไม่มีใครมาถามอะไรเราเลยก็ไม่รู้เหมือนกันสรุปว่าเราก็เทอมนี้ไม่ได้เป็น TAOS แต่ว่าเคยเป็นแล้วกันหรือว่าเป็นนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าเทอมนี้ก็เป็น TA เยอะอยู่แล้วด้วยโอเคก็พูดเยอะทำไมเนี่ยก็นั่นแหละเราจะมาเปลี่ยน permission ตรงนี้ก็คืออันเนี้ยมันเหมือนประมาณว่าเราสามารถ read แล้วก็ write ได้ใช่ปะแล้วก็ group เนี่ยสามารถ read ได้ส่วน author สามารถ read ได้อะไรเงี้ยคือ permission เนี่ยเฮ้ยแบบไม่โอเคอ่ะเปลี่ยนดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็ใช้คำสั่ง chmod แล้วก็ถ้าใครใช้ Mac นะเราสามารถทำแบบนี้ได้นะก็คือลากอันเนี้ยเข้ามาในนี้เลยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเฮ้ยผ่านอะไรเงี้ยไม่ต้องลากวางเลยปุ๊บโอเคแล้วเราจะมาดูกันอีกทีว่า permission มันเปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนก็คือประมาณว่าเราสามารถ read ได้ส่วน author หรือ group เนี่ยก็ไม่สามารถ read ได้ถามว่าทำไมจะต้องเปลี่ยนเป็น400ล่ะพี่อะไรเงี้ยหลายคนก็อาจจะแบบสงสัยคำตอบก็คือถ้าเรากด connect ตรงนี้เนาะมันบอกว่าให้เปลี่ยนเป็น400เราก็ทำตามมันใช่เหตุผลคือแค่นี้เลยง่ายมากเสร็จแล้วต้องทำไงแล้วก็ ssh แล้วก็ชื่อเราแล้วตามด้วยโค้ดหรอไม่ใช่แล้วต้อง ss ขีด i แล้วก็เราก็เอาพาธของคีย์เนี่ยเข้ามาในนี้เสร็จแล้วก็ถ้าใครแบบว่าดูวิดีโอแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยเราก็สามารถมาก๊อปตรงนี้ก็ได้เขาก็บอกอยู่ว่าให้ทำอะไรแล้วเราก็ก๊อปไอเนี่ยชื่อเครื่องของเราเข้าไปตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ enter โอเคแล้วมันก็อาจจะถามว่าจะเข้าจริงๆหรออะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเข้ารหัส encode นู่นนี่นั่นอันนี้เราโชว์การ encode ให้ดูได้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะลบเครื่องนี้ออกไปโอเคเท่ากับว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่แล้วก็คืออยู่ในเครื่องนี้แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้ยเราอยู่ในเครื่องนี้หรือไม่รู้ไม่อยู่อะไรเงี้ยเฮ้ยแบบดูไม่ออกอะไรเงี้ยก็ลอง new terminal ใหม่ก็ได้อันนี้คือชื่อเครื่องของเราเนาะชื่อเครื่องว่าอ่า MacBook Pro My Millionaire อะไรเงี้ยอันนี้คืออยู่ในเครื่องของเราแล้วอันนี้ก็เป็นโฟลเดอร์ของเครื่องเราแต่ว่าชื่อไอ้ตรงเครื่องตรงนี้มันเปลี่ยนไปแล้วก็คือว่ามันไม่ใช่เรา ls ดูปุ๊บในนี้ไม่มีอะไรเงี้ยก็ในนี้เนาะมันเป็นเครื่อง Linux เครื่องที่เราบอกให้ทุกคนสร้างเนี่ยก็คือ AMI Linux แล้วในเนี้ยถ้าเราสั่งคำสั่งแบบอื่นๆเนี่ยมันก็จะไม่รับคำสั่งแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องของเราแล้วมันเป็นเครื่องอื่นๆที่เรา access เข้าไปใช้โอเคแล้วก็เราจะเอาเว็บเข้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไงเนาะอันนี้คือประเด็นสำคัญนะเผื่อว่าทุกคนดูวิดีโอนี้แล้วงงว่าเฮ้ยมึงสอนอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยก็ขอย้ำว่าเราจะเอาเว็บเข้าขึ้นมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์
จริงๆแล้วการจะเอาเว็บขึ้นไปเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเราสามารถเข้าไปที่ cd-aws เฮ้ย cd var ก่อนผาดนี้เนาะ var www html ถ้าเราเข้ามาเนี่ยปุ๊บมันจะไม่มีผาดนี้ไงเพราะว่าเรายังไม่ติดตั้งถามว่าเฮ้ยพี่แล้วเราจะติดตั้งได้ยังไงก็คือในนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น VM เป็นตัว VM อันนึงที่เราสามารถที่จะเอาตัว VM นี้เนี่ยไปไว้มันอยู่บนคลาวด์อยู่แล้วแหละแต่เราสามารถที่จะให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาเห็นได้อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าในนี้เนี่ยมันไม่มีตัว SQL หรือไม่มีตัวPHP หรือว่าตัว HTML มันก็เลยแบบว่ายังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังเข้าเว็บไม่ได้พูดอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยช่างมันเราก็จะมาติดตั้งในนี้ก่อนถามว่าเฮ้ยติดตั้งทำยังไงก็ง่ายมากเสิร์ช Google เราบอกว่าเฮ้ยตัว AWS AMI install Apache แค่นี้เลยแล้วคราวนี้มันก็จะมีติวเตอร์บอกเราว่าเฮ้ยต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเผื่อหลายๆคนเนาะแบบไม่อยากถามพี่ทีเออะไรเงี้ยพอรู้สึกว่าพี่ทีเอฉลาดจริงๆไหมเนี่ยอะไรเงี้ยก็ถาม Google ก็ได้ก็ Google ก็มีหลายคนน่ะที่เขาแบบว่าเอาข้อมูลไปไว้ในนี้อ่ะเนาะเขาก็จะสามารถตอบได้ดีกว่าหรือเปล่าแต่ว่าถ้าบางคนแบบไม่รู้จะเสิร์ชยังไงแบบไม่ชอบเสิร์ชอะไรเงี้ยก็ถามมาก็ได้นะก็จะตอบทำไมมานานอย่างนี้เนี่ย โอ้ยเหนื่อยเนาะการที่แบบว่าเรามีเน็ตที่ช้าเนี่ยมันแบบว่าเป็นอุปสรรคกับชีวิตมาก ก็ในนี้เนาะมันเป็นติวเตอร์ของ Amazon ก็หลายๆคนอาจจะออกเสียงตัว Amazon ว่า Amazon เนาะจริงๆมันต้องออกเสียงว่า Amazon เนี่ยช่างมันเถอะก็เขาบอกว่าให้เราสั่งอันนี้เนาะเพื่อเป็นการแบบว่าคล้ายๆ sudo apt-get update เหมือนที่เราเคยเรียนน่ะแหละก็คือแค่แบบว่าเป็นการอัปเดตเครื่องเฉยๆไม่มีอะไรเออแล้วก็เขาบอกว่านี่เป็นการ install ตัวHTTP PHP MySQL server บลาบลาบลาแล้วก็ทำตามเขาก็ไม่มีอะไรมาก ใครเห็นแบบนี้ก็เฮ้ยไม่ต้องตกใจนะมันรันอยู่มันไม่ได้มีอะไรเลยหรือว่าเครื่องพังก็เอออย่าไปตกใจขนาดนั้น โอเคก็ต่อมาเขาก็บอกให้เราทำอะไรเนี่ยไม่ต้องทำตามเขาเนาะก็ไม่ทำอะไรเงี้ยแล้วก็เราลองให้ตัว HTTP เนี่ยมันสตาร์ทก็ใช้คำสั่งนี้คือ sudo service หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่พิมพ์เร็วจังคำตอบคือไม่ได้พิมพ์เนาะเรากด copy ตรงนี้มาเลยแล้วก็อ่ามันออนหรือยังมันบอกว่าโอเคแปลว่าออนอยู่โอเคก็ไหนละApacheของเราอยู่ไหนโอเคมันมี Apache แล้วที่เราติดตั้งก็คือตัวนี้ config Apache คำสั่งเดียวกันนะโอเคมันออนแล้วก็ถ้าเราอยากรู้ว่ามันออนจริงๆหรือเปล่าก็ใช้คำสั่งนี้ดูว่ามันออนไหมก็คือออนโอเค ก็จากนั้นเราก็จะเข้าไอ้พาร์ทที่เราคุยกันถึงตอนแรกที่เราคุยกันหรือว่าเราคุยคนเดียวก็ไม่รู้อะโอเคก็เข้ามาในนี้มันมีแล้วมันมีตัวพาร์ทนี้แล้วเออแล้วคราวนี้เราจะทำยังไงก็จำได้ไหมที่เราบอกว่าสอนวิธีใช้กิจว่าใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เข้าไปในนี้เลยเข้าไปในโปรเจกต์ของเราที่เราอัพขึ้นกิจไว้แล้วเรียบร้อยเนี่ยอืมแล้วเราก็เลือก copy URL ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ใช้ git clone ซึ่งมันก็จะ error แน่นอนอยากรู้ไหมทำไม error เพราะว่าเรายังไม่ได้ install git ถามว่าแล้วเราต้องทำยังไงเราก็ install ไงเราก็ใช้ sudo คำสั่ง sudo yum -y install git แล้วมันก็จะ install git ถ้าใครอยากรู้ว่ามัน install แล้วหรือยังก็ใช้คำสั่ง git version อะไรอย่างนี้ก็ได้ก็คือมีละมี git ในนี้ละเราก็ใช้คำสั่ง git clone เมื่อกี้ที่เราต้องการได้แล้วมันก็จะ error อีกมีใครรู้ไหมว่าทำไมมันถึง error แบบนี้
permission deny ต้องทำไงอ่ะต้องเปลี่ยน permission หรออะไรเงี้ยคำตอบก็คือว่าไม่ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้เป็น root มันก็เลยไม่ยอมให้เราสั่งเอาทั้งนั้น ประมาณว่าหัวหน้าเท่านั้นที่จะสั่งฉันได้อะไรเงี้ยเราก็ใส่คำว่า sudo เข้าไปแค่นั้นเอง เสร็จแล้วมันก็จะให้เราใส่ username ที่เป็นตัว git ของเราอะแหละไม่มีอะไรมาก แล้วก็ password แล้วก็รอมันโคลนแป๊บหนึ่งหุ้ยเร็วโอเคลอง ls ดูตอนนี้เรามีตัวโฟลเดอร์ของเราเนี่ยเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูแล้วกันในนี้โฟลเดอร์ของเราก็มีเข้ามาแล้วแล้วหลังจากนี้เราทำไงต่อดีอะไรอย่างนี้ใช่ปะหลายคนก็อาจจะสงสัยเนาะเราก็เข้ามาที่นี่แล้วก็เข้าไปที่ public IPv4 กด copy ตรงนี้เนาะหลายคนก็เฮ้ย IPv4 public IPv6 IP มันคืออะไรอะไรเงี้ยอันนี้ก็แนะนำว่าให้ไปเรียนในวิชานี้กูอาจารย์วิดาเนี่ยน่าจะสอนได้ดีกว่าเราแล้วเราก็เข้ามาในนี้แล้วมันก็จะขึ้นว่านี่คุณมี Apache นู่นนี่นั่นใช่ปะแล้วก็ให้เราไปที่พาธที่เป็นชื่อโฟลเดอร์ของเราเนาะก็ถ้าอย่างชื่อโฟลเดอร์ของเราเนี่ยชื่อว่าเกมเราก็ไปที่เกมปุ๊บมันก็จะเข้าไปที่หน้าแรกที่เราเขียนเอาไว้ก็อันนี้เป็นเว็บที่เราเขียนเอาไว้ก็คือเป็นเว็บเกมเซอร์เวย์ของเราอันนี้เป็นแบบว่าโปรเจกต์งานวิจัยของเราเนาะมันก็จะมีหน้าอันนี้เป็นหน้าแรกแล้วก็มันจะทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเขียนเอาไว้แหละก็เนี่ยไม่มีอะไรก็คือแล้วก็ URL เนี่ยใครๆก็สามารถเข้าได้ถ้าสมมุติว่าเราส่งไปให้แฟนที่อยู่อเมริกาเนี่ยด้วยลิงก์นี้เนี่ยเขาก็จะสามารถเข้าได้แต่ว่าเราอาจจะส่งลิงก์ผ่าน Facebook ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็น not secure เนื่องจากว่าเราไม่ได้มี certification อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็นั่นแหละก็คือแบบว่าทุกคนเข้าได้อะไรเงี้ยถามว่าสอนทำไมอะไรอย่างนี้เนาะก็ถ้าสมมุติว่าใครทำโปรเจกต์เป็นเว็บอะแล้วอยากให้แบบว่า PTA ที่แบบว่าเราสามารถคุยกันได้ออนไลน์เนื่องจากโควิดเท่านั้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวอยากโชว์อันนี้สามารถเปลี่ยนเพลงได้เนี่ยพอเราเปิดเพลงใช่ป่ะพอเรากดสคิปซองปุ๊บเน็ตช้าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเว็บเราเลยนะมันเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตล้วนๆเลยมันก็จะช่างมันเถอะก็จะพูดว่าไงดีอ่ะมันก็จะเปลี่ยนเพลงตื่นเต้นทำไมเนี่ยอันนี้เราเขียนเองเลยนะแล้วก็ถ้าสมมติใครเลือก I like this เนี่ยจะบอกว่า dislike ไม่ได้ถ้ากดสคริปต์มันจะรีเซ็ตใหม่ถ้าบอกว่า dislike เนี่ยก็จะกดไลค์ไม่ได้ใช่โชว์ทำไมเนี่ยก็โอเคมันก็ไม่มีอะไรมากเนี่ยก็คือแบบว่ามันก็จะได้เป็นหน้าเว็บที่เราเขียนเอาไว้ที่เรารันใน local host ของเราแหละแต่ว่าแค่สามารถรันผ่าน URL ที่ไม่ว่าใครอยู่ที่ไหนจะอยู่ที่ต่างประเทศไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาอะไรเงี้ยเข้ามาก็สามารถเข้ามาได้ผ่าน URL นี้ซึ่งไม่ต้องเข้าตามนะเพราะว่าเดี๋ยวพอจบคลิปนี้เราก็จะลบเครื่องนี้ทิ้งแล้วเพราะว่าเราคงไม่เก็บไว้นะก็ประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าใครมีคำถาม หรือว่าสงสัยอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ผ่านไลน์ผ่านเฟซโอเคเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละเราสอนวิธีนี้ก่อนแล้วกันก็จริงๆอันเนี้ยมัน running อยู่ก็คือถ้าสมมติตราบใดที่มัน running เนี่ยทุกคนเนี่ยจะสามารถเข้าผ่าน URL อันนั้นได้แต่ถ้าเกิดเราแบบว่าเฮ้ยเราไม่อยากให้ใครมาเข้าทางนั้นเนี่ยเราก็สามารถ stop มันไปได้พอเรากด stop ปุ๊บมันจะถามเราแหละเฮ้ยแน่ใจเหรอว่าจะ stop ถ้า stop แล้วแบบว่าคนจะเข้าไม่ได้เลยนะอะไรเงี้ยแล้วก็แน่ใจเพราะว่าไม่งั้นจะกดทำไมอะไรเงี้ยเราก็เข้ามาในนี้อย่างในนี้มันก็จะโค้ดออกไปอัตโนมัติเลยเพราะว่าเนื่องจากเรา stop ในเว็บแล้วก็ช่างมันเราจะปิดไปก่อนก็ถ้าสมมุติว่าเน็ตใครเร็วเนี่ยมันก็ขึ้นสต็อปแบบเนี้ยอย่างรวดเร็วแต่ว่าเนื่องจากอันนี้เน็ตช้ามากมันก็เลยแบบว่าไม่สต็อปสักทีอะไรเงี้ยก็ถ้าสมมุติมันสต็อปอยู่เนี่ยก็จะไม่มีใครที่จะสามารถเข้ามาใน URL นี้ได้
แล้วถามว่าทำไมเราต้องสต็อปด้วยทำไมเราไม่แบบปล่อยให้มันแบบว่า running ตลอดเวลาคำตอบก็คือว่ามันเปลืองตังค์ไงเพราะว่าถ้าเราเปิดเอาไว้แบบ running อย่างเงี้ยเดี๋ยวสัก10 วันเนี่ยมันก็จะเก็บเงินเราละมันอยู่ที่ว่าเราใช้ทรัพยากรไปเยอะมากแค่ไหนอยู่ที่ว่าเว็บเรามันแบบว่าใหญ่แค่ไหนด้วย แต่ว่าเราก็จะ terminate มันทิ้งละถ้าใครอยากลบก็กด terminate ก็อืมก็เผื่อว่าใครอยากจะแบบเอาเว็บขึ้นมาให้เวลาส่งงานอะไรอย่างนี้เนาะจะได้ไม่ต้องเปิดใน local host ของตัวเองอะไรเงี้ยแบบว่าการเข้าแบบนี้มันก็แบบว่าเท่กว่าตั้งเยอะอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำแบบนี้ได้ก็หมดแล้วไม่มีอะไรละ ก็ถ้ามีใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามมาได้ผ่านทางไลน์แล้วกันก็จริงๆคลิปนี้ไม่ได้บังคับให้ดูเนาะแล้วก็จะไม่มีการบ้านอะไรหลังจากนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงขอให้ทุกคนตั้งใจทำโปรเจกต์โอเคถ้าสมมติใครเทอร์มิเนตแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้หายไปทันทีนะมันอาจจะใช้เวลาสัก2-3 ปีล้อเล่นประมาณ2-3 ชั่วโมงหรือประมาณเนี้ยแหละกว่าที่ตัว terminate เนี่ยมันจะหายไปแต่ว่าไม่ต้องห่วงมันหายไปแน่นอนถ้ากด terminate ถ้ากด terminate เนี่ยไม่สามารถที่จะ start ใหม่ได้นะมันเหมือนเรา delete ไปแล้วแต่ว่าถ้าเรากด stop เนี่ยเราสามารถที่จะ start มันอีกครั้งได้อืมโอเคก็หมดแค่นี้บ๊ายบายเราหรือว่าสนใจอยากติดตามอะไรเราเนาะจริงๆเรามีคลิปที่สอนตัว micro service ให้กับพวกเพื่อนปอโทด้วยถ้าสมมติว่าใครแบบว่าสนใจในเรื่องนั้นเนี่ยก็เข้าไปดูคลิปเราได้ หรือว่าจะกดไลค์หรือกด Subscribe ก็ได้นะก็ปกติยูทูบเบอร์เขาชอบพูดอย่างนี้ก็เลยแบบว่าอยากพูดบ้างโอเคขอบคุณมาก